สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาสอนเพลงฟ้าจะถูกคัลเลอร์นะครับผมเพลงนี้บอกว่ามันจะเป็นจังหวะ68นะผมจังหวะดิดมันจะงงนิดนึงนะคอร์ดก็ไม่ได้ยากนะผมแต่จะมีท่าก่อนมาบอกว่าแล้วก็วันนี้จะไม่มีสอนอินโทรนะอินโทรก็ไปดูช่วงผมได้นะมีเยอะมากไม่ใช่มาสอนดิดเฉยซึ่งอย่างแรกเราบอกคอร์ดก่อนนะก็จะมี A major 7อันนี้ท่อนเวิร์ดก่อนนะ A major 7 C sharp minor 7B minor 7แล้วก็ D minor 7ท่อนเวิร์ดมันจะวนนี้2รอบนะซึ่งรอบกันดีเนี่ยมันจะเป็นลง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 แล้วก็เป็นของมันดีทั้งหมด7รอบมันจะลงก่อนรอบหนึ่งแล้วก็จะลงติดกันแบบ3รอบส่วนท่อนฮุกนะครับผมก็จะมีคอร์ดตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นจังหวะดีดนะผมจะเหมือนท่อนพรีฮุกเมื่อกี้นะครับผมซึ่งมันจะเป็นลงแล้วลงสองรอบแบบสองมาจะมีตรงบอกกันสักคำอะไรเนี่ยมันจะเป็นดีดลอดละคำไปเลยนะแบบบอกกันสักจะดีดตรงคำเลยอะเป็น C นะได้ช่วงจังหวะดีเหมือนเดิมนะผมก็จะไม่น่ามาดีให้ดูเพราะจังหวะเหมือนเดิมนะดีกันได้เลยแล้วจะวนมาอันเดิมใช่ไหมจะเป็นอินทูก็คือดีบเหมือนเดิมนะผม B minor 7ใช่ไหมก็จะเป็นสามรอบเป็นแพทเทิร์นเวิร์ดอ่ะก็คือเหมือนท่อนแรกก็คือแบบดีดลงแล้วก็ติดกันสามรอบอ่ะตอนนี้นะผมก็จะวนมาท่อนเดิมอีกแล้วท่อนเวิร์ดนะจังหวะเดิมนะครับผมเราก็จะมีท่อนท้ายเลยใช่ไหมจบกันสักทีนี่ก็ไอตรงคอร์ดตรง G กับ C นะผมสองตัวนี้มันจะเป็นดีดเหมือนเวิร์ดนะก็คือหนึ่งห้องเลยก็แบบติดกันสามรอบอ่ะ
ื่องเนี่ยก็จะเหมือนท่อนฮุกเลยนะพอดีไม่เนื่องเหมือนจะไม่ดีนะครับจากนี้ไปก็แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลยจะดีทำท้ายดูสักรอบตัวนี้ดีไม่เนื่องไม่ดีนะครับผมแล้วก็ไปกีเลยสำหรับฟ้าที่ทุกคันเลอร์นะครับผมนี่ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมมีอะไรถามได้นะ